ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าท่านชิกยาดซิมนั้นได้จัดตั้ง Night to UK Holding Ltd ให้เป็นบริษัทอย่างเป็นทางการในประเทศอังกฤษแล้วครับตอนนี้โดยมีตัวของท่านชิกยาดซิมนั้นเป็นผู้บริหารสูงสุดนะครับทั้งนี้นะครับบริษัท Night to UK Holding Ltd ก็คือบริษัทที่ใช้ซื้อสโมสรแมนยูนั่นแหละครับและจะทำให้โครงการต่างๆเช่นการล้างหนี้ของสโมสรแมนยูและการสร้างสนามใหม่ของสโมสรแมนยูและการพัฒนาศูนย์ฝึกของเคลลิงตันทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลจะผ่านบริษัท Night to UK Holding Ltd ทั้งหมดนะครับถ้าหากว่าท่านชิกยาดซิมซื้อสโมสรแมนยูสำเร็จนั่นเองนะครับโอ้โหผมตื่นเต้นมากๆเนี่ยผมอยากได้เจ้าของท่านชิกยาดซิมเนี่ยแกรวยมากๆเลยนะล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าลิโอโฟรินานั้นได้ออกมาเปิดเผยว่ากาตาร์นั้นได้รับการเลือกจากเกลเซอร์ให้เป็นผู้ซื้อสโมสรแมนยูและใกล้เข้ามาแล้วตอนนี้เราได้ยินข่าวว่าข้อเสนอของกาตาร์นั้นเป็นข้อเสนอที่ชนะการประมูลและพวกเขาจะได้รับเลือกจากเกลเซอร์นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นบทความที่ลิโอโฟรินาได้ออกมาพูดนะครับอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่ากาตาร์จะชนะจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก็มีข่าวเหมือนประมาณว่าเขาปั่นข่าวปั่นหุ้นนะครับที่ว่ากาตาร์ชนะเนาะอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เราเหล่าสาวกปีศาจแดงก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกใจอะไรไปนะครับถ้าเกิดว่าชนะจริงๆนะครับทางเกลเซอร์ก็จะออกมาประชาสัมพันธ์ให้เรารู้เองแล้วก็ออกมาประกาศข่าวให้เรารู้เองนะครับตอนนี้เราก็ได้แต่เชียร์ว่าอยากให้กาตาร์ชนะนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากได้เจ้าของสโมสรแบบกาตาร์แน่นอนท่านชิกแน่นอนเพราะยกตัวอย่างเคสสตั๊ดดี้หรือกรณีตัวอย่างของท่านชิกมานซูนะครับของแมนซิตี้นะที่แกประสบความสำเร็จเนาะปีนี้ก็คว้าไป3แชมป์นะครับถ้าเกิดว่าใครจะมองข้ามเรื่องเงินนะผมว่าไม่ถูกต้องนะครับเงินสามารถทำได้ทุกอย่างนะผมว่านะต่อมานะครับก็เป็นข่าวของราบิโอนะครับมิดฟิลด์วัย28 ปีจากทีมยูเวนตุสนะครับซึ่งตอนนี้แมนยูนั้นเป็นตัวเต็งที่จะสามารถเซ็นสัญญากับราบิโอแบบฟรีค่าตัวได้นะครับเนื่องจากว่าราบิโอนั้นกำลังจะหมดสัญญากับยูเวนตุสในซีซั่นนี้ครับในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นแหละครับและถ้าเกิดว่าแมนยูเซ็นสัญญากับราบิโอแบบฟรีค่าตัวได้ก็จะเป็นการประหยัดงบไปอีกกรณีหนึ่งนะครับซึ่งในกรณีนี้นะครับทำไมแมนยูถึงสนใจราบิโอใช่ไหมครับเพราะว่าในกรณีของเมสันเมาส์และกรณีของดีคาไลนั้นทางแมนยูก็ยังไม่การันตีว่าจะเซ็นสัญญาได้ไหมเพราะว่ามิดฟิลด์ทั้ง2คนนี้ก็เป็นมิดฟิลด์ที่มีค่าตัวสูงมากๆนะครับซึ่งราบิโอก็อาจจะตอบโจทย์แมนยูก็ได้เพราะอาจจะเป็นนักเตะที่มีค่าตัวถูกและก็เซ็นสัญญาแบบฟรีค่าตัวนะครับคงต้องรอดูกันต่อไปว่าแมนยูไนเต็ดจะสามารถเซ็นสัญญากับราบิโอได้หรือไม่อย่างไรก็ตามก็มีรายงานว่าพวกเขาเป็นทีมเต็งหนึ่งนะครับที่จะสามารถเซ็นสัญญากับราบิโอได้เพราะว่าข้อเสนอของแมนยูเนี่ยทางราบิโอก็กำลังคุ้นคิดอยู่นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเจ้าหนูรามุดฮอยลุนนะครับที่แมนยูเตรียมยื่นข้อเสนอให้อาตาลันตานั้นพิจารณาอยู่ที่ประมาณ51 ล้านปอนด์เพื่อที่จะปิดดีลเจ้าหนูคนนี้นะครับแต่ทีมอาตาลันตานั้นมองว่ามันยังถูกเกินไปและอาตาลันตาอาจจะตั้งค่าตัวของรามุดไว้อยู่ที่86 ล้านปอนด์นะครับป๊าดอย่างแพงนะครับอย่างนี้นะผมว่านะไปหาคนอื่นดีกว่ามันแพงเกินไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับข่าวเทียร์หนึ่งก็ได้ออกมาว่าตอนนี้ค่าตัวรามุดฮอยลุนนั้นอยู่ที่ประมาณ40-50 ล้านปอนด์แต่ถ้าจะเอา86 ล้านปอนด์กับนักเตะรายนี้มันก็ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองเท่าไหร่และก็ไม่คุ้มค่าที่แมนยูจะจ่ายนั่นเองนะครับอันนี้เป็นข่าวจากเทียร์หนึ่งนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของวิกเตอร์โอซิมเฮมแล้วก็เอเย่นของเขานะครับที่กำลังจะเข้าไปพบกับบอร์ดบริหารของนาโปลีเพื่อที่จะไปคุยเรื่องอนาคตของเขานั่นเองว่าจะขายเขาไหมหรือจะให้เขาอยู่สโมสรนาโปลีต่อนะครับซึ่งเป็นที่รู้กันดีนะครับว่านาโปลีนั้นก็มีทีมใหญ่ๆมาสนใจนะครับหนึ่งในนั้นก็เป็นทีมแมนยูนะครับที่สนใจจะเซ็นสัญญากับโอซิมเฮมเพราะมองว่าโอซิมเฮมนั้นเป็นนักเตะที่มี
คุณภาพและจบสกอร์ได้สวยถ้าหากว่าแมนยูไม่สามารถเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนได้โอซัมเฮมก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทางแมนยูไนเต็ดนั้นให้ความสนใจมาตลอดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่านาโปลีจะขายโอซัมเฮมออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้จริงๆค่าตัวของโอซัมเฮมก็ไม่ต่ำกว่า100 ล้านปอนด์อย่างแน่นอนนะครับแมนยูจะจ่ายไหมเนี่ยจะกล้าจ่ายไหมต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอันเดโอนาน่านะครับที่ตอนนี้ถ้าหากว่าแมนยูไนเต็ดไม่สามารถซื้อกองหน้ามาร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขาก็จะเอางบประมาณตรงนี้ไปซื้อผู้รักษาประตูมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์แทนนะครับโดยมีอังเดโอนาน่าผู้รักษาประตูจากอินเตอร์มิลานเป็นเป้าหมายสูงสุดที่เขาต้องการจะเซ็นสัญญาด้วยและตอนนี้นะครับนอกจากแมนยูจะสนใจในตัวอังเดโอนาน่าแล้วก็ยังมีทีมอย่างเชลซีก็สนใจในตัวของอังเดโอนาน่าเช่นกันแต่อังเดโอนาน่านั้นเลือกที่จะมาแมนยูดีกว่าไปเชลซีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ทางแมนยูก็ได้สนใจมือประตูอยู่หลายคนเช่นกันนะครับยกตัวอย่างเช่นดิโอโกคอสตาจากปอร์โตดาบิดลายาจากเบนฟอร์ดนะครับแล้วก็อีกอื่นๆอีกมากมายนะครับที่เขาสนใจเนาะก็มีแต่คนสนใจนะครับตอนนี้แมนยูผมว่าอาจจะไม่ได้สักคนนะครับมันก็เป็นตำนาน48 ชั่วโมงแล้วเปล่าผมจำไม่ผิดนะต่อมานะครับก็เป็นข่าวของคิมมินแจนะครับที่ตอนนี้ทางบาเยิร์นมิวนิกนั้นอาจจะปาดหน้าแมนยูไปครับเพราะว่าทางบาเยิร์นมิวนิกนั้นยินดีที่จ่ายค่าฉีกสัญญาของคิมมินแจกับนาโปลีที่ประมาณ60 ล้านยูโรนะครับและก็จะให้ค่าเหนื่อยของคิมมินแจนั้นประมาณ10 ล้านยูโรต่อปีอีกด้วยซึ่งก่อนหน้านี้นะครับแมนยูไนเต็ดก็มีข่าวกับคิมมินแจแมนยูนั้นพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวของคิมมินแจประมาณ45 ล้านยูโรมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะและก็จะให้ค่าเหนื่อยของคิมมินแจเนี่ยประมาณ9 ล้านยูโรต่อปีนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางบาเยิร์นก็แบบเหมือนมาเกทับอ่ะถ้าเกิดว่าแมนยูจะซื้อคิมมินแจจริงๆอ่ะแมนยูก็ต้องใจถึงหน่อยเกทับหน่อยอะไรประมาณนี้ครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ยังไม่เป็นที่การันตีว่าแมนยูจะสามารถเซ็นสัญญากับคิมมินแจได้หรือไม่เพราะว่าค่าตัวของคิมมินแจก็สูงเอาเรื่องอยู่นะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของไมเซสไกเซโดนะครับจากไบรตันที่ตอนนี้ทางอาร์เซนอลนั้นได้ถอนตัวหรือไม่สนใจไกเซโดแล้วครับมันทำให้มี2ทีมที่สนใจในตัวไกเซโด2ทีมนั้นก็คือแมนยูไนเต็ดและเชลซีนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่าแมนยูไม่สามารถเซ็นสัญญากับเมสันเมาส์ไม่สามารถเซ็นสัญญากับดีแคนไรท์ไกเซโดก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แมนยูอาจจะเซ็นสัญญามาร่วมทัพในซีซั่นหน้าก็ได้นะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของโรบินโค้ดเซนเตอร์แบ็กของทีมลีดยูไนเต็ดนะครับที่ตอนนี้เจ้าตัวนั้นก็อยู่ในรายชื่อตัวเลือกที่เทนฮากนั้นต้องการจะเซ็นสัญญาเหมือนกันตอนนี้การพูดคุยแบบผิวเผินนั้นกำลังจะเกิดขึ้นนะครับหมายความว่าเหมือนประมาณว่าอย่างเชิงก่อนไปคุยอย่างเชิงก่อนว่าจะย้ายทีมอะไรหรือเปล่านะครับทางนี้นะครับถ้าเกิดว่าเซ็นสัญญากับคิมมินแจไม่ได้เนี่ยโรเบิร์ตโค้ชเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของแมนยูก็ได้นะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเอริกเทนฮากที่มีแนวโน้มจะปล่อยตัวอามัดดิโลให้กับสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืมตัวเขาไปใช้งานเนื่องจากต้องการให้อามัดดิโลนั้นได้มีเกมลงเล่นในระดับที่สูงอย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นผลดีต่อการพัฒนาฝีเท้าของนักเตะอย่างไรก็ตามทุกอย่างจะได้รับการตัดสินเมื่อจบปีซีซั่นนี้เท่านั้นนะครับโอ้โหอามัดดิโลนะทุกคนก็รู้ดีว่าตอนนี้เขาถูกทีมซันเดอร์แลนด์นั้นยืมตัวไปและก็ทำผลงานให้ซันเดอร์แลนด์นั้นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับอย่างไรก็เอาใจช่วยนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอาวาโลเฟอร์นันเดสนะครับที่จะติดทีมชุดใหญ่กับแมนยูไปเล่นในช่วงปีซีซั่นนี้นะครับโดยเทนฮากนั้นก็มองว่าอยากดูการพัฒนาการของนักเตะและก็จะตัดสินใจในช่วงปีซีซั่นนี้อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าเจ้าตัวนั้นต้องการโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอความเป็นไปได้ก็คือเทนฮากจะปล่อยให้ทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกมายืมตัวเข้าไปนั่นเองนะครับเหมือนประมาณว่าเรียกทุกคนกลับมาทีมแล้วก็ไปลุยในช่วงปีซีซั่นนี้ด้วยกันเพื่อที่จะดูฟอร์มว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปนั่นเองนะครับ
ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเจ้าหนูโซล่าซอทายนะครับที่จะติดทีมชุดใหญ่ไปลุยกับแมนยูในช่วงปีซีซั่นเหมือนกันและเทนฮากก็จะตัดสินเองว่าจะให้อยู่หรือจะให้ไปนะครับแต่ถ้าหากว่าเจ้าหนูโซล่าโซทายนั้นต้องการที่จะลงเล่นในเกมที่สม่ำเสมอเทนฮากก็อาจจะให้ทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกมายืมตัวเจ้าหนูคนนี้ไปเพื่อที่จะพัฒนาฝีเท้านั่นเองนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนยูไนเต็ดที่ยังไม่ลดละความสนใจจากเจ้าหนูยูเลียนทิมเบอร์หลังจากที่อาแจกนั้นได้ออกมาประกาศแล้วว่าจะไม่ขายยูเลียนทิมเบอร์ให้แมนยูนะครับซึ่งตอนนี้นะครับแมนยูก็กำลังจีบเจ้าหนูคนนี้เนาะแบบประมาณว่าส่งคำหวานส่งคำหยอดไปจีบนะครับเพื่อที่จะโน้มน้าวใจให้เจ้าหนูคนนี้มาร่วมทัพกับแมนยูในซีซั่นหน้านะครับและคาดกันว่าถ้าเกิดจะซื้อเจ้าหนูยูเลียนทิมเบอร์มาเนี่ยแมนยูก็อาจจะเสียค่าฉีกสัญญาอยู่ประมาณ44 ล้านปอนด์นั่นเองนะครับครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ